F-14 Tomcat เครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการขนานนามว่าสวยที่สุดในโลกและได้รับความนิยมจากผู้คนมากมายได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์และแอนิเมชันชื่อดังหลายเรื่องอย่างเช่นในปี 1980 เรื่อง Final Countdown และภาพยนตร์ Top Gun ปี 1986 ที่นำแสดงโดยทอม ครูซซึ่งนำกลับมาทำใหม่ในปี 2022 นอกจากนี้ยังปรากฏตัวในแอนิเมชัน Area 88 และ Super Dimension Fortress Macross ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยและล้ำยุคทำให้เครื่องบินรบลำนี้ทิ้งความประทับใจอย่างลึกซึ้งให้กับผู้ชมคลิปนี้เราเลยจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ F-14 เครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยครองความเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลว่ามีที่มาที่ไปของโครงการอย่างไรลักษณะพิเศษและลักษณะเฉพาะพร้อมกับประวัติการรบเนื้อหาแน่นมากๆค่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะสวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้หลังจากสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตร่วมกันต่อสู้กับเยอรมนีในสงครามโลกครั้งที่2ทั้งสองประเทศก็เข้าสู่ยุคสงครามเย็นและได้แข่งขันกันอย่างดุเดือดในด้านการสะสมอาวุธเพื่อชิงความเป็นเจ้าโลกแต่มีหนึ่งด้านที่สหภาพโซเวียตไม่สามารถตามทันสหรัฐได้เลยนั่นก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินหลังสงครามโลกครั้งที่2เรือบรรทุกเครื่องบินกลายเป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถส่งกำลังทางอากาศไปยังจุดที่ต้องการในเวลาที่ต้องการได้และถือเป็นสัญลักษณ์ของมหาอำนาจเพื่อต่อกรกับเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐสหภาพโซเวียตจึงพัฒนาขีปนาวุธต่อต้านเรือพิสัยไกลและใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ตูโพเลฟ Tu-95 เพื่อโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินจากระยะไกลในยุคที่ยังไม่มีเทคโนโลยีสกัดกั้นขีปนาวุธสหรัฐตอบโต้กลยุทธ์นี้ของโซเวียตด้วยการพัฒนาแนวคิดเครื่องบินขับไล่ป้องกันกองเรือโดยใช้เครื่องบินขับไล่เพื่อยิงทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดของโซเวียตก่อนที่จะสามารถปล่อยขีปนาวุธต่อต้านเรือได้พวกเขาพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่มีพิสัยบินไกลกว่าระยะยิงของขีปนาวุธต่อต้านเรือของโซเวียตพร้อมติดตั้งขีปนาวุธอากาศสื่ออากาศพิสัยไกลเพื่อยิงทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดของโซเวียตจากระยะไกลอย่างไรก็ตามเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงอย่าง F4 Phantom 2มีข้อจำกัดคือเวลาบินน้อยทำให้ต้องใช้เครื่องบินจำนวนมากในการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันในการปฏิบัติการภารกิจซึ่งเป็นปัญหาสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยเหตุนี้กองเรือสหรัฐที่ปฏิบัติการกองเรือบรรทุกเครื่องบินจึงเห็นว่าจำเป็นจะต้องมีเครื่องบินขับไล่ที่มีเวลาบินนานและสามารถติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลได้มากจึงได้พัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกล XAAM-10 Eagle ที่มีระยะยิง160กิโลเมตรในปี 1958และเริ่มพัฒนาเครื่องบินที่สามารถติดตั้งขีปนาวุธนี้ได้มีบริษัท6แข่งเข้าร่วมการแข่งขันพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ให้กับกองทัพเรือสหรัฐและในที่สุดแบบของบริษัท McDonnell Douglas ก็ได้รับการคัดเลือกในเดือนกรกฎาคม 1960 โดยเป็นรุ่น F6D ที่พัฒนาขึ้นภายใต้แนวคิดเครื่องบินบรรทุกขีปนาวุธ F6D ได้รับการออกแบบให้ติดตั้งขีปนาวุธ AAM-10 ได้ 8 ลูกมีเวลาบินนานถึง6ชั่วโมงและติดตั้งเรดาร์ APQ-81 เรดาร์นี้แม้จะพัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ 1950 แต่มีความสามารถในการติดตามเป้าหมายได้พร้อมกัน 16 เป้าหมายและโจมตีเป้าหมายที่มีความเสี่ยงสูงสุดได้ 8 เป้าหมายอย่างไรก็ตามข้อเสียคือเรดาร์มีขนาดใหญ่มากเพื่อรองรับเรดาร์ขนาดใหญ่และขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล F6D จึงต้องมีลำตัวขนาดใหญ่แต่ถึงแม้ว่าจะมีลำตัวขนาดใหญ่และราคาสูงเครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อจุดประสงค์เดียวคือการโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดของโซเวียตจากระยะไกลทำให้มีความเร็วต่ำและไม่สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินขับไล่ทั่วไปได้ในเดือนเมษายน 1961 เมื่อแมคนามาร่าเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโครงการพัฒนา F6D ก็ถูกยกเลิกแมคนามาร่ามีพื้นฐานจากการเป็น CEO ของบริษัทเอกชนจึงเห็นว่าF6D มีความคุ้มค่าต่ำจึงยกเลิกโครงการและสั่งให้พัฒนาเครื่องบินขับไล่ร่วมที่ทำได้ทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือสหรัฐสามารถใช้ได้โดยต่อยอดจากโครงการพัฒนาเครื่องบินทดแทน F105 ของกองทัพอากาศในเดือนกันยายน 1961 จึงเริ่มการประมูลพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ใช้งานร่วมกันระหว่างกองทัพเรือและกองทัพอากาศและในเดือนพฤศจิกายน 1962 F111 ที่เสนอโดยบริษัทการร่วมทุนระหว่าง General Dynamics และ Grumman
ก็ได้รับเลือกให้เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ใช้งานร่วมกับกองทัพอากาศและกองทัพเรือสหรัฐหลังจากนั้นเครื่องบินรุ่นที่พัฒนาสำหรับกองทัพอากาศได้รับชื่อว่า F111A ส่วนรุ่นสำหรับกองทัพเรือได้แก่ F111B แต่กองทัพอากาศและกองทัพเรือมีความต้องการที่แตกต่างกันกองทัพอากาศต้องการเครื่องบินที่บรรทุกระเบิดได้มากเทียบเท่ากับเครื่องบินทิ้งระเบิดและติดตั้งเรดาร์ที่มีความสามารถในการติดตามภูมิประเทศเพื่อบินแทรกซึมระดับต่ำหลบหลีกเรดาร์ฆ่าศึกในขณะที่กองทัพเรือซึ่งต้องปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินต้องการเครื่องบินที่มีจมูกสั้นเพราะจมูกยาวจะเป็นอุปสรรคต่อการขึ้นลงปีกใหญ่เพื่อเพิ่มแรงยกและติดตั้งเรดาร์ที่สามารถตรวจจับระยะไกลและติดตามเป้าหมายได้หลากหลายเป้าหมายกองทัพเรือจึงกำหนดความต้องการให้ติดตั้งเรดาร์ ANAWG-9 ของบริษัท Hughes ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกัน24เป้าหมายและมีระยะตรวจจับสูงสุด210กิโลเมตรพร้อมติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกล AIM-54 Phoenix ที่มีระยะยิง150กิโลเมตรได้สูงสุด6ลูก F111B มีการออกแบบตามความต้องการของกองทัพเรือนี้ได้ทำการบินครั้งแรกเมื่อวันที่8พฤษภาคม1965อย่างไรก็ตามดังที่เห็นในภาพเครื่องบินขนาดมหึมาที่ติดตั้งขีปนาวุธขนาดใหญ่มากนี้มีน้ำหนักเกินขีดจำกัดการขึ้นลงของเรือบรรทุกเครื่องบินและเมื่อพบปัญหาหลายประการระหว่างการทดสอบจึงต้องมีการปรับปรุงแต่รุ่นสุดท้ายที่แก้ไขปัญหาต่างๆแล้วกลับมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นถึง31ตันในที่สุดจึงได้มีข้อสรุปว่าไม่เหมาะสมที่จะใช้เป็นเครื่องบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบินเนื่องจากปัญหาด้านน้ำหนักเครื่องยนต์และคุณลักษณะการขึ้นลงของเรือบรรทุกเครื่องบินที่แย่มากปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือในขณะที่รัฐมนตรีแมคนามาร่าได้กำหนดเป้าหมายการใช้ชิ้นส่วนร่วมกันระหว่างเครื่องบินของกองทัพอากาศและกองทัพเรือไว้ที่ 85% แต่ F11A สำหรับกองทัพอากาศและ F11B สำหรับกองทัพเรือกับมีชิ้นส่วนที่ใช้ร่วมกันเพียง 29% เท่านั้นนั่นหมายความว่าการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่ใช้ร่วมกันระหว่างกองทัพอากาศและกองทัพเรือประสบความล้มเหลวแต่ต่อมาในปี 1968 ขณะที่สงครามเวียดนามกำลังดำเนินอยู่รัฐมนตรีแมคนามาร่าได้ลาออกจากตำแหน่งส่งผลให้แผนการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ร่วมถูกยกเลิกอีกครั้งกองทัพอากาศตัดสินใจใช้ F111A เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลแทนที่จะเป็นเครื่องบินขับไล่ส่วนกองทัพเรือยกเลิกการจัดหา F11B และหันมาร่วมมือกับบริษัทกัมมันซึ่งมีประสบการณ์ในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินให้กับกองทัพเรือตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 โดยบริษัทได้เสนอเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่ใช้เรดาร์ ANAWG-9 และขีปนาวุธพิสัยไกล AIM-54 Phoenix ตามที่กองทัพเรือต้องการกองทัพเรือจึงยื่นแผนพัฒนาเครื่องบินขับไล่ประจำเรือรุ่นใหม่ต่อรัฐสภาเพื่อของงบประมาณและเริ่มพัฒนาโครงการเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ประจำเรือภายใต้ชื่อโครงการ VFX ข้อกำหนดของเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่กองทัพเรือเสนอต่อรัฐสภาเพื่อของงบประมาณได้เปลี่ยนจุดประสงค์จากเดิมที่เป็นเครื่องบินป้องกันกองเรือระยะไกลเพียงอย่างเดียวเป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ที่สามารถทำภารกิจคุ้มกันเครื่องบินการยึดครองอากาศและการสนับสนุนการรบระยะประชิดได้ด้วยแม้จะมีบริษัท7แห่งเข้าร่วมโครงการ VFX แต่เนื่องจากกองทัพเรือได้ร่วมมือกับบริษัทกัมมันอยู่แล้วการแข่งขันจึงเป็นเพียงพิธีการเท่านั้นและในวันที่5กุมภาพันธ์1969แบบของบริษัทก็ได้รับการขับเรือและได้รับชื่อว่า F14 F14 ทำการบินครั้งแรกเมื่อวันที่21ธันวาคม1970และเริ่มประจำการในเดือนกันยายน1974โดยรุ่นแรก F14A ได้ผลิตทั้งสิ้น545ลำจนถึงปี1985สิ่งที่น่าสนใจก็คือ F14 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดของสหรัฐในขณะนั้นและมีความสามารถในการรบพิสัยไกลที่โดดเด่นจึงมีนโยบายพื้นฐานที่จะไม่ส่งออกไปยังต่างประเทศแต่มีการส่งออกไปเพียงครั้งเดียวด้วยเหตุผลทางการเมืองและประเทศนั้นก็คืออิหร่านเรื่องนี้มีที่มาจากการที่สหภาพโซเวียตได้ลงนามในข้อตกลงความช่วยเหลือทางทหารกับอิรักเมื่อวันที่9เมษายน1972โดยสัญญาว่าจะจัดหาอาวุธสมัยใหม่รวมถึงเครื่องบินขับไล่และรถถังให้กับอิรักสหภาพโซเวียตสนับสนุนอิรักเพื่อให้ใช้เป็นเครื่องมือในการแพร่อิทธิพลในตะวันออกกลางและเพื่อตอบโต้การที่สหรัฐเข้าร่วมสนับสนุนอิสราเอลแทนฝรั่งเศสหลังจากที่ฝรั่งเศสประกาศคว่ำบาตรขายอาวุธให้กับอิสราเอลในปี1968แต่เมื่อโซเวียตส่งมอบอาวุธให้อิรักโดยเฉพาะเครื่องบินมิก25ที่มีความเร็ว3 มัคซึ่งบินล่วงล้ำน่านฟ้าของอิหร่านอย่างต่อเนื่อง
อิหร่านซึ่งเป็นคู่แข่งของอิรักในตะวันออกกลางรู้สึกถูกคุกคามจึงขอให้รัฐบาลนิกสันของสหรัฐจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่สามารถต่อกรกับอิรักได้ก่อนการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านและสหรัฐมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากในตะวันออกกลางรัฐบาลนิกสันซึ่งต้องการสกัดกั้นอิทธิพลของโซเวียตในตะวันออกกลางจึงพิจารณาคำขอของอิหร่านและเสนอว่าจะขายยุทโธปกรณ์ใดก็ตามที่อิหร่านสามารถจ่ายได้หลังจากพิจารณารายการอาวุธที่สหรัฐเสนออิหร่านเลือก F-14 Tomcat และขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AIM-54 Phoenix ที่สหรัฐไม่เคยขายให้ประเทศใดมาก่อนแม้กระทรวงกลาโหมและกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐจะแสดงความกังวลแต่ตามนโยบายของรัฐบาลสหรัฐในที่สุดก็อนุมัติการส่งออก F-14 จำนวน 80 ลำและขีปนาวุธ Phoenix 284 ลูกให้กับอิหร่านโดยส่งมอบไป 79 ลำและส่วนลำสุดท้ายถูกโอนให้กับกองทัพเรือสหรัฐเมื่อเกิดการปฏิวัติในอิหร่านในปี 1979 ทีนี้เราจะมาดูคุณลักษณะเด่นของ F-14 Tomcat กันค่ะคุณลักษณะเด่นก็คือการมีปีกแบบปรับได้โดยมุมปีกจะถูกควบคุมโดยระบบอัตโนมัติระหว่างการบินแต่นักบินก็สามารถปรับมุมได้ด้วยหากจำเป็นโดยทั่วไปขนาดขึ้นบินจะปรับมุมปีกที่ 20 องศาเพื่อเพิ่มแรงยกและความเสถียรหลังจากขึ้นบินเมื่อต้องการความเร็วเหนือเสียงหรือลงจอดปีกจะปรับเป็นที่ 68 องศาโดยอัตโนมัติเพื่อลดแรงต้านและเมื่อลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินสามารถพับปีกให้สูงสุดถึง 75 องศาเพื่อประหยัดพื้นที่ให้มากที่สุดเครื่องบินปีกปรับมุมได้มักจะใช้เป็นเครื่องบินโจมตีหรือทิ้งระเบิดที่ต้องบินแทรกซึมความเร็วสูงในระดับต่ำมากเช่นเครื่องบินทิ้งระเบิด B-1B เครื่องบินโจมตีทอร์นาโดซู 24 ของรัสเซียและ F-111 ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ก็เป็นเครื่องบินปีกปรับมุมได้เช่นกันโดยบริษัทกัมมันเป็นผู้รับผิดชอบต่อการพัฒนาเครื่องบินปรับมุมให้กับ F-111 ดังนั้นเมื่อบริษัทพัฒนา F-14 จึงนำประสบการณ์การพัฒนาเครื่องบินปีกปรับมุมได้มาใช้การที่ F-14 ซึ่งออกแบบมาเป็นเครื่องบินขับไล่เพื่อครองความเป็นเจ้าในอากาศได้นำระบบปรับมุมได้ที่ได้ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์มาใช้ทำให้สามารถทำการรบได้อย่างเหมาะสมที่สุดในสถานการณ์ที่ต้องการไต่ระดับและเร่งความเร็วอย่างฉับพลันอีกคุณลักษณะเด่นหนึ่งคือตำแหน่งของเครื่องยนต์โดยทั่วไปเครื่องบินที่ใช้เครื่องยนต์คู่มักจะติดตั้งเครื่องยนต์ทั้งสองข้างเคียงกันแต่ F-14 ออกแบบให้เครื่องยนต์ทั้งคู่อยู่ห่างกันมากด้วยเหตุนี้จึงสามารถออกแบบให้ทางเดินอากาศจากช่องดูดอากาศถึงเครื่องยนต์เป็นเส้นตรงวิธีนี้ช่วยให้ใช้พื้นที่ภายในได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นลดจำนวนชิ้นส่วนบรรทุกน้ำมันได้มากขึ้นและทำให้ลำตัวแบนล่าซึ่งเป็นโครงสร้างที่สร้างแรงยกได้ง่ายขึ้นหลักการก็คือเมื่อลำตัวเครื่องบินกว้างจะสามารถรับแรงยกได้ง่ายกว่าลำตัวแคบเหตุผลที่ออกแบบนี้เพราะเครื่องบินขับไล่ที่ปฏิบัติการรบบนเรือบรรทุกเครื่องบินมักจะออกแบบให้มีพื้นที่ปีกขนาดใหญ่เพื่อให้มีแรงยกง่ายแต่ F-14 ใช้ปีกปรับได้ซึ่งมีพื้นที่ปีกค่อนข้างเล็กจึงต้องชดเชยด้วยความเพิ่มพื้นที่ลำตัวเพื่อเพิ่มแรงยกเครื่องยนต์ที่ใช้คือ TF-30P412 ซึ่งพัฒนามาจากเครื่องยนต์ TF-32 ที่ออกแบบมาสำหรับเครื่องบิน F-6D โดยเพิ่มระบบ Afterburner เข้าไปนับเป็นเครื่องยนต์รุ่นแรกของโลกที่มีระบบ Afterburner หนึ่งในเหตุผลที่ F-14 Tomcat ได้รับการขนานนามว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่เก่งที่สุดในโลกเป็นเวลานานก็คือการใช้เรดาร์ AN/AWG-9 เรดาร์นี้เดิมทีถูกพัฒนาขึ้นสำหรับเครื่องบินสกัดกั้น F-108 ซึ่งมีความเร็วถึง 3 มัคแต่เมื่อโครงการ F-108 ถูกยกเลิกหลังจากการสร้างเครื่องต้นแบบเรดาร์นี้จึงถูกนำมาใช้กับ F-14 แทนรุ่นแรกของเรดาร์มีน้ำหนักถึง 800 กิโลกรัมแต่เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นน้ำหนักลดลงเหลือ 560 กิโลกรัมการที่ขนาดและน้ำหนักลดลงนี้ทำให้สามารถติดตั้งบน F-14 ได้เรดาร์นี้มีระยะตรวจจับสูงสุด 210 กิโลเมตรสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันถึง 24 เป้าหมายและทำงานได้ทั้งหมดอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นเมื่อติดตั้งในรุ่น F-14A พบว่ามีปัญหาในการตรวจจับและโจมตีเป้าหมายด้านล่างดังนั้นในรุ่นสุดท้าย F-14D จึงได้เปลี่ยนเป็นเรดาร์ AN/APG-71 ที่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขปัญหานี้แล้วขีปนาวุธ AIM-54 Phoenix ที่ใช้คู่กับเรดาร์ AWG-9 บน F-14 มีความยาวประมาณ 4 เมตรน้ำหนัก 380 กิโลกรัมมีพิสัยการยิง 150 กิโลเมตรแต่เมื่อยิงจากเครื่องบินที่กำลังบินจะมีพิสัยสูงสุดถึง 193 กิโลเมตร
มีอานุภาพทำลายล้างมากพอที่จะทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ได้ด้วยการยิงเพียงครั้งเดียว F-14 สามารถติดตั้งได้สูงสุด 6 ลูกแต่เมื่อปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบินจะติดตั้งได้สูงสุดเพียง 4 ลูกเนื่องจากข้อจำกัดด้านน้ำหนักอีกหนึ่งคุณลักษณะพิเศษของ F-14 คือระบบลาดตระเวนทางอากาศ TARPS ซึ่งมีกล้อง 4 ตัวติดตั้งอยู่ภายในสามารถถ่ายภาพได้รอบทิศทาง 360 องศาและสามารถถ่ายภาพอินฟราเรดในเวลากลางคืนได้ทราบว่ามีการติดตั้ง TARPS บนเครื่องบิน F-14 จำนวน 89 ลำเพื่อภารกิจลาดตระเวนทางอากาศต่อไปเราจะมาดูประวัติการรบของ F-14 Tomcat กันค่ะ F-14 ถูกส่งเข้าประจำการครั้งแรกในช่วงใกล้สิ้นสุดสงครามเวียดนามในปี 1972 โดยฝูงบิน F-14 ประจำเรือบรรทุกเครื่องบิน Enterprise ได้รับมอบภารกิจคุ้มกันเฮลิคอปเตอร์ในปฏิบัติการอพยพชาวอเมริกันออกจากเวียดนามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพ F-14 ในสงครามเวียดนามซึ่งมีเหลือเพียงอยู่ภาพเดียวเท่านั้นน่าแปลกที่การรบจริงครั้งแรกของ F-14 เกิดขึ้นในสงครามอิหร่านอิรักระหว่างปี 1980 ถึง 1988 อิหร่านส่ง F-14 เข้าปะทะกับเครื่องบินมิก 25 และมิลาน F-1EQ ของอิรักแม้ว่าจะขาดแคลนขีปนาวุธโฟนิกและชิ้นส่วนอะไหล่แต่ก็สามารถเอาชนะในการรบทางอากาศได้อย่างท่วมท้น F-14 ของอิหร่านสามารถยิงเครื่องบินขับไล่ของอิรักตกถึง 160 ลำในการรบทางอากาศที่สำคัญ 50 ครั้งโดยสูญเสีย F-14 ไปเพียง 3 ลำเท่านั้นภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือเรืออากาศเอกชาลินชานดีนักบินอิหร่านผู้ยิงเครื่องบินอิรักตกถึง 11 ลำด้วย F-14 กองทัพอากาศอิรักประสบปัญหาในการต่อกรกับ F-14 ของอิหร่านตลอดช่วงสงครามจนกระทั่งปี 1987 เมื่อได้รับเครื่องบินมิลาด F1 รุ่นใหม่และขีปนาวุธซูเปอร์ 530D จากฝรั่งเศสจึงสามารถยิง F-14 ตกได้ 2 ลำการรบครั้งแรกโดยกองทัพสหรัฐเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 1981 เมื่อกาดาฟีผู้ยึดอำนาจลิเบียด้วยการทำรัฐประหารตั้งแต่ปี 1969 เริ่มอ้างสิทธิ์เหนืออ่าวซิตราในแอฟริกาเหนือตั้งแต่ปี 1973 และในปี 1981 ได้ประกาศว่าจะโจมตีหากมีการข้ามเส้นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนจึงประกาศว่าจะมีการทดสอบขีปนาวุธในบริเวณนี้ในวันที่ 19 และ 20 สิงหาคม 1981 และขอให้เรือพาณิชย์หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่จากนั้นได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินนิมิกส์และฟอเรสโตพร้อมกับเรือลาดตระเวน 4 ลำเรือฟรีเกต 4 ลำเรือพิฆาต 4 ลำและเรือคุ้มกัน 2 ลำเข้าในพื้นที่ในขณะนั้นฝูงบิน F-14 2 ฝูงได้ประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินนิมิกส์โดยสหรัฐได้เริ่มปฏิบัติการลาดตระเวนเหนือลิเบียด้วยเครื่องบิน E-2C Hawkeye ที่มี F-4 และ F-14 คุมกันลิเบียตอบโต้ด้วยการส่งเครื่องบินมิก 25 มิก 27 มิลาน F-1 และซู 22 ขึ้นบินแต่ทั้งสองฝ่ายเพียงเผชิญหน้ากันโดยไม่ได้ปะทะกันจนกระทั่งเช้าวันที่ 27 สิงหาคม 1981 F-14A2 ลำจากเรือนิมิกส์ออกปฏิบัติการลาดตระเวนไม่นานหลังจากนั้นเรดาร์ตรวจจับวัตถุบิน 2 ลำพวกเขาเข้าใกล้วัตถุที่ไม่ทราบชนิดในระยะ 12 กิโลเมตรและพบว่าเป็นเครื่องบินซู 22 ของลิเบียระยะห่างระหว่างเครื่องบินทั้งสองฝ่ายลดลงเหลือ 5 กิโลเมตรในช่วงพริบตาเมื่อ F-14 บินวนไปด้านหลังซู 22 ฝ่ายลิเบียก็พยายามบินวนไปด้านหลัง F-14 เช่นกันและในระหว่างการบินวนซู 22 ได้ยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AA-2 ใส่ F-14 แต่ F-14 หลบหลีกได้และรายงานสถานการณ์กลับไปยังกองบัญชาการขณะไล่ตามซู 22 ก็ได้รับคำสั่งให้ยิงตกซู 22 ทั้ง 2 ลำก็ถูกล็อกเป้าถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธ AIM-9L Sidewinder ทราบทีหลังว่านักบินลิเบียใช้เก้าอี้ดีดตัวหนีออกมาได้ทันเวลาที่ใช้นับจาก F-14 ได้รับคำสั่งยิงจนถึงยิงซู 22 ตกนั้นใช้เวลาเพียงประมาณ 1 นาทีเท่านั้นหลังจากนั้น F-14 ได้เข้าร่วมปฏิบัติการพายุทะเลทรายในปี 1991 สงครามกลางเมืองบอสเนียในปี 1995 ปฏิบัติการทิ้งระเบิดยูโกสโลวาเกียในปี 1999 สงครามอัฟกานิสถานในปี 2001 และสงครามอิรักในปี 2003 โดยปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนและทิ้งระเบิดจนกระทั่งวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2006 F-14 2 ลำสุดท้ายได้ปฏิบัติภารกิจทิ้งระเบิดครั้งสุดท้ายในอิรักและกลับสู่เรือบรรทุกเครื่องบิน Theodore Roosevelt ก่อนจะเข้าสู่หน้าประวัติศาสตร์
ความจริงแล้ว F14 มีระยะการใช้งานเพียง 32 ปี ซึ่งถือว่าเปิดประจำการเร็วกว่าเครื่องบินรุ่นอื่นๆเนื่องจากเป็นเครื่องบินที่ไม่มีการขายในต่างประเทศเหมือน F22 Raptor ทำให้ค่าอะไหล่และการบำรุงรักษามีราคาแพงอีกทั้งโครงการปีกแบบปรับหมุนได้ยังทำให้การดูแลรักษายุ่งยากด้วยหลังจากตัดสินใจปลดประจำการ F14 ทั้งหมดถูกทำลายทิ้งยกเว้นจำนวนเล็กน้อยที่เก็บไว้จัดแสดงโดยปกติแล้วเครื่องบินรบที่ปลดประจำการจะถูกเก็บไว้ในพื้นที่ทะเลทรายเป็นระยะเวลาหนึ่งแต่ในกรณีของ F14 มีการตัดสินใจทำลายทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้ชิ้นส่วนอะไหล่ล่วไหลไปยังอิหร่านปัจจุบันอิหร่านเป็นประเทศเดียวในโลกที่ยังคงใช้ F14 อยู่อิหร่านผลิตชิ้นส่วน F14 เองผ่านบริษัท Iranian Aircraft Industry ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจพร้อมทั้งอัปเกรดเรดาร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมถึงติดตั้งขีปนาวุธ R-73 และดัดแปลงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน Hawk ให้เป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นนอกจากนี้ยังได้พัฒนาขีปนาวุธฟากู90ซึ่งเป็นวิศวกรรมย้อนกลับจากขีปนาวุธโฟนิกส์อิหร่านประกาศว่าจะใช้งาน F14AM หรือเรียกว่า Alicat จนกระทั่งปี 2030 แต่เมื่อปีที่แล้วมีข่าวลือว่าจะมีการเปิดประจำการ F14 และนำเข้าเครื่องบินรบรุ่นใหม่ซู35แทนและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีรายงานว่าจะมีการซื้อซู35ทำให้อนาคตการใช้ F14 ยังไม่แน่นอน F14 Tomcat มีการผลิตทั้งหมด712ลำและได้รับการประเมินว่าดีเยี่ยมจากนักบินในสมัยนั้นหลังจาก F14 ถูกปลดประจำการนักบินกองทัพเรือสหรัฐคนหนึ่งได้เปลี่ยนไปบิน FA-18EF Super Hornet ได้แสดงความคิดเห็นว่า Super Hornet นั้นเหมือนรถญี่ปุ่นมีความเสถียรและทุกอย่างทำงานได้แม่นยำเสมอแต่เสียดายที่มันไม่ได้เซ็กซี่ถ้าพูดถึงความเซ็กซี่ต้องยกให้ Tomcatถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้และเป็นแฟนคลับเครื่องบินรุ่นไหนเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์และการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ